กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการภาวะหลังโควิดหรือรองโควิดพบได้บ่อยแค่ไหนนะคะผู้ป่วยโควิด -19 บางรายจะประสบกับกลุ่มอาการหลังโควิด -19 ซึ่งประกอบด้วยอาการเรื้อรังจำนวนมากเราเรียกสิ่งนี้ว่าภาวะหลังโควิด -19 หรือรองโควิดนะคะอาการเหล่านี้อาจเกิดขึ้นทันทีหลังจากที่ผู้ป่วยฟื้นตัวจากการติดเชื้อโควิด -19 แบบเฉียบพลันหรืออาจเป็นอาการที่เกิดขึ้นตั้งแต่ที่เริ่มป่วยแล้วก็ยังคงไม่หายไปอาการเหล่านี้ก็อาจผันผวนหรือกลับมาอีกเมื่อเวลาผ่านไปนะคะภาวะหลังโควิด -19 ก็สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนที่ติดเชื้อโควิด -19 แม้ว่าจะมีอาการเพียงเล็กน้อยก็ตามหรือไม่มีอาการเลยในบรรดา200อาการที่มีการรายงานอาการที่พบบ่อยที่สุด3อันดับแรกได้แก่หายใจไม่อิ่มสมองล้าแล้วก็อ่อนเพลียส่วนอาการที่พบได้ไม่บ่อยเท่าได้แก่เจ็บหน้าอกมีปัญหาในการพูดวิตกกังวลหรือซึมเศร้าปวดกล้ามเนื้อมีไข้สูญเสียการได้กลิ่นและการรู้รสชาติรายงานเบื้องต้นก็ระบุว่าผู้ป่วยโควิด -19 ประมาณร้อยละ 10-20 จะยังคงมีอาการเรื้อรังนะคะเป็นเวลาหลายสัปดาห์หรือหลายเดือนหลังจากการติดเชื้อ SARS-CoV-2 นะคะแบบเฉียบพลันอย่างไรก็ตามโควิด -19 ยังคงเป็นโรคที่ค่อนข้างใหม่แล้วก็ต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมเพื่อให้ทราบว่าผู้ป่วยกลุ่มใดที่เสี่ยงต่อการได้รับผลกระทบนะคะระยะยาวเหล่านี้และก็เพื่อให้เข้าใจสาเหตุของภาวะดังกล่าวมากขึ้นองค์การอนามัยโลกแนะนำว่าผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด -19 ทั้งที่ได้รับการยืนยันและก็สงสัยว่าติดควรได้รับการดูแลแล้วก็ติดตามหากพบว่าตนมีอาการเรื้อรังนะคะอาการใหม่หรืออาการที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ควรได้รับการดูแลในหลายมิติทั้งจากผู้ให้บริการปฐมภูมิบุคลากรทางการแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านฟื้นฟูสมรรถภาพเจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์เจ้าหน้าที่จิตสังคมแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตเรายังไม่มีการรักษาเฉพาะสำหรับอาการรองโควิดเพราะเรายังไม่เข้าใจสาเหตุและก็การก่อตัวของอาการนะคะอย่างไรก็ตามหากเราเข้าใจกลไกของโรคได้ดีขึ้นเราก็จะสามารถพัฒนาวิธีการรักษาที่ตรงจุดได้นะคะที่มาองค์การอนามัยโรคประจำประเทศไทยช่วงหน้าพบกับช่วงที่ 3 ของรายการค่ะ